จักรวรรดิคุปตะนับเป็นหนึ่งในอาณาจักรสำคัญที่เคยปกครองอินเดียอาจจะไม่เก่าแก่เหมือนราชวงศ์โมริยะหรือยิ่งใหญ่เหมือนจักรวรรดิโมกุลทว่าค.ศ. 280 ถึง 550 ราวเกือบ 300 ปีคุปตะถือได้ว่าเป็นยุคทองของอินเดียมีความเจริญสูงสุดทั้งในด้านการปกครองกฎหมายศิลปะการแพทย์และวรรณกรรมเต็มไปด้วยนักปราชญ์ที่คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆอับดุลไททูบจะพาย้อนเวลาไปทำความรู้จักและเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อาณาจักรนี้สร้างสรรค์ขึ้นมาหลายอย่างเป็นต้นแบบไปสู่การพัฒนาในด้านต่างๆและยังคงเป็นประโยชน์มาจวบจนถึงปัจจุบันหลังจักรวรรดิมौรยะล่มสลายเมื่อราว180 ปีก่อนคริสตกาลภูมิภาคต่างๆในอนุทวีปอินเดียแตกออกมาเป็นอาณาจักรเล็กๆและทำสงครามกันเป็นระยะโดยคุปตะนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นก่อตั้งโดยพระศรีคุปตะในราวค.ศ. 280 ก่อนที่ในเวลาต่อมาทายาทจะค่อยๆขยายอาณาจักรปกครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของอินเดียตอนเหนือโดยพระนัดดาหรือหลานคือพระเจ้าจันทรคุปที่ 1จะสมรสกับเจ้าหญิงจากรัฐลิชวีให้กำเนิดพระเจ้าสมุทรคุปซึ่งพระโอรสมีความเชี่ยวชาญในการรบเป็นอย่างมากสร้างกองทัพพลธนูที่เข้มแข็งรวมไปถึงรถม้าและกองเรือผนวกเอาดินแดนต่างๆเข้ามามากขึ้นจนขยายไปถึงอาณาจักรปลวะชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดียช่วงที่อาณาจักรคุปตะมีอาณาเขตกว้างใหญ่ที่สุดคือในรัชสมัยของพระเจ้าจันทรคุปที่ 2หรือพระเจ้าจันทรคุปวิกรมาทิตอาณาจักรคุปตะครอบคลุมพื้นที่กว่า 3.5 ล้านตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าประเทศอินเดียทั้งประเทศในปัจจุบันและใหญ่กว่าประเทศไทยถึง 7 เท่าตัวเพราะครอบคลุมไปถึงประเทศปากีสถานบังกลาเทศและบางส่วนของเนปาลและอัฟกานิสถานในปัจจุบันดินแดนของอาณาจักรคุปตะเริ่มต้นจากแม่น้ำสินธุทางตะวันตกไปจนถึงภูมิภาคเบงกอลทางตะวันออกส่วนทางทิศเหนือเริ่มจากเชิงเขาหิมาลัยไปจนถึงแม่น้ำนารัมทาทางตอนใต้มีเมืองหลวงอยู่ที่ปตาลีบุตรในรัฐพิหารในปัจจุบันในช่วงศตวรรษที่ 4 ถึง 6 เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและการปกครองที่มั่นคงมีอาหารอุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวพืชผลได้ปีละ 2 ครั้งการผลิตสินค้ามีประสิทธิภาพมีการแลกเปลี่ยนสินค้าทำการค้ากันอย่างคึกคักทั้งภายในอาณาจักรและส่งออกไปยังภูมิภาคอื่นมีเมืองศูนย์กลางต่างๆที่น่าสนใจเช่นอุเชนีพาราณสีและขยามีการกระจายอำนาจการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพดูแลควบคุมอาณาเขตอย่างเป็นระบบรวม 4 ชั้นด้วยกัน 1. สูงสุดคือคณะมนตรีมีประธานที่ทำหน้าที่คล้ายกับนายกรัฐมนตรี 2. คือถัดลงมาเป็นการปกครองระดับมณฑล 3. ต่อด้วยเขตปกครองส่วนย่อยที่คล้ายกับอำเภอในปัจจุบันและ 4. จึงถึงส่วนปกครองที่เล็กที่สุดนั้นก็คือหมู่บ้านที่มีสภาหมู่บ้านประกอบด้วยผู้สูงอายุในหมู่บ้านนอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการบริหารเมืองที่ประกอบไปด้วยตัวแทนจากสาขาอาชีพต่างๆเช่นตัวแทนจากพ่อค้าจากช่างฝีมือและเจ้าหน้าที่รัฐประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดีกฎหมายช่วยรักษาความสงบเรียบร้อยได้ทั่วทั้งอาณาจักรระบบตุลาการของคุปตะถือว่าล้ำหน้าเป็นอย่างมากมีการแบ่งเป็นกฎหมายแพ่งและอาญาอย่างชัดเจนแทบจะไม่มีการลงโทษด้วยการประหารชีวิตความสำเร็จเหล่านี้เกิดขึ้นจากจักรพรรดิคุปตะทรงสร้างความสงบสุขให้ประชาชนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีทั้งยังให้ความสำคัญกับศิลปะและวิทยาศาสตร์โบราณสถานหินตัดและรูปแกะสลักจากหินที่ยังคงหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันในแถบอินเดียตอนเหนือเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความประณีตบรรจงของช่างศิลปะแห่งสกุลคุปตะและอิทธิพลที่ส่งต่อมายังช่างรุ่นต่อๆมาที่ทั้งมีความซับซ้อนสง่างามและความรุ่งเรืองแห่งอดีตไม่ว่าจะสร้างจากความเชื่อหรือการนับถือศาสนาใดในรูปแบบของรูปเคารพวัดหรือภาพประติมากรรมเช่นวัดทศาวตารในรัฐอุตรประเทศซึ่งสร้างเพื่ออุทิศให้กับพระวิษณุที่ได้รับการยกย่องจากนักโบราณคดีจากอังกฤษว่าเป็นงานช่างฝีมือระดับสูงตลอดจนถ้ำอุทัยคีรีในรัฐมัธยประเทศที่แสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของศิลปะคุปตะและเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในอินเดียนอกจากนี้ยังมีรูปปั้นติระถังกรของศาสนาเชนตลอดจนการสร้างพระพุทธรูปเพื่อเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในยุคแรกๆที่เกิดจากการแกะสลักหินทราย
โดยศูนย์กลางของศิลปะแบบคุปตะอยู่ที่เมืองมัทุราในรัฐอุตตรประเทศหลายคนอาจจะรับรู้กันมาก่อนแล้วว่าอินเดียเป็นชนชาติแรกของโลกที่ใช้ตัวเลขฐาน10ที่มีจุดเริ่มต้นที่เลข0และได้แพร่หลายไปยังจีนตะวันออกกลางและยุโรปในเวลาต่อมาจนกลายเป็นมาตรฐานสากลและก็เป็นอินเดียอีกเช่นกันที่เป็นผู้นำระบบทศนิยมอารยพัฒน์นักคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์คนสำคัญของคุปตะยังเป็นผู้ที่คิดค้นระบบทศนิยมที่สามารถคำนวณหาค่าพายหรืออัตราส่วนของเส้นรอบวงต่อเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนั้นได้อย่างใกล้เคียงเขาสามารถถอดสมการตรีโกณมิติและพีชคณิตซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาการคำนวณถอดสูตรต่างๆทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในอนาคตอารยพัฒน์ยังเป็นคนแรกที่อธิบายได้ว่าดวงจันทร์และดาวเคราะห์ต่างๆส่องแสงได้เพราะการสะท้อนจากดวงอาทิตย์ตลอดจนสามารถคำนวณเส้นรอบวงของโลกได้ 39,968 กิโลเมตรซึ่งคลาดเคลื่อนจากขนาดจริงที่คำนวณได้ในยุคต่อมาที่ 40,075 กิโลเมตรเพียง 0.2% เท่านั้นเช่นเดียวกับการคำนวณการหมุนรอบตัวเองของโลกแบบดาราคติหรือช่วงเวลา1วันอารยพัฒน์คำนวณได้23ชั่วโมง56นาทีและ 4.1 วินาทีซึ่งใกล้เคียงกับค่าที่คำนวณได้ในปัจจุบันที่23ชั่วโมง56นาทีและ 4.091 วินาทีโดยมีความคลาดเคลื่อนเพียง 0.09 วินาทีเท่านั้นต่อเนื่องไปถึงจำนวนวันใน1ปีอารยพัฒน์คำนวณได้ 365.25858 วันซึ่งยาวกว่าความยาวจริงที่ 365.25636 วันเพียง3นาที20วินาทีนาลันทาถือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลกอยู่ในรัฐพิหารในช่วงราชวงศ์โมริยะราว 2-3 ศตวรรษก่อนคริสตกาลหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานพื้นที่นี้เป็นศูนย์รวมจิตใจสำหรับพุทธศาสนิกชนมีเจดีย์วิหารบูชาพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะสาวกองค์สำคัญของพระพุทธเจ้าต่อมาในยุคคุปตะราวคศที่ 5โดยพระเจ้ากุมารคุปได้พัฒนาให้นาลันทาเป็นศูนย์กลางการศึกษาและตำราวิชาการที่สำคัญในยุคโบราณครอบคลุมทั้งในด้านศาสนาปรัชญาวิทยาศาสตร์การแพทย์จนได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลกที่มีที่พักให้พระตลอดจนนักศึกษาจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาศึกษาและพักอาศัยที่นี่นับหมื่นคนและแม้ราชวงศ์คุปตะจะหมดอำนาจลงมหาวิทยาลัยนาลันทายังคงเป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้สืบต่อมาจนกระทั่งในศตวรรษที่ 12กองทัพชาวเติร์กมุสลิมได้เข้ามาทำลายที่นี่ทำให้หนังสือจำนวนมากถูกเผามีการสังหารพระสงฆ์และทำให้พุทธศาสนาเสื่อมถอยลงในประเทศอินเดียบ้านเมืองที่สงบสุขยังทำให้เกิดความก้าวหน้าด้านวรรณกรรมในด้านต่างๆทั้งวรรณคดีบทกวีบทละครสมัยคุปตะใช้ภาษาสันสกฤตเป็นหลักจึงถือเป็นยุคที่เป็นจุดสูงสุดของวรรณกรรมสันสกฤตที่มีทั้งนักประพันธ์ที่ฝากผลงานอันเป็นอมตะที่ได้รับการถ่ายทอดต่อเนื่องกันมากว่าพันปีและการแปลคัมภีร์ต่างๆในภาษาฮินดูเป็นภาษาสันสกฤตหนึ่งในนักเขียนที่มีชื่อเสียงของอินเดียที่ได้รับการยกย่องให้เป็นนักประพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกก็ได้เกิดในยุคนี้คือกาลิดัสผลงานของเขามีทั้งมหากาพย์และบทกวีที่มีการนำมาผลิตซ้ำและต่อยอดมากมายอาทิการนำเรื่องของนางสกุลตลาสาวงามที่เกิดจากความผิดพลาดของฤาษีที่บำเพ็ญพรตและต้องเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อพิสูจน์รักแท้ในมหาภารตะมาทำเป็นบทละครซึ่งในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็ได้นำเขาโครงเรื่องมานิพนธ์เป็นบทละครร้องภาษาไทยอีกด้วยยังเชื่อกันว่าวาสยานะนักปราชญ์คนสำคัญก็มีชีวิตอยู่ในช่วงจักรวรรดิคุปตะเขาเป็นคนแรกที่เขียนตำรากรรมสูตรว่าด้วยศิลปะแห่งการใช้ชีวิตที่ดีที่มีการบรรยายถึงเพศวิถีของมนุษย์กฎเกณฑ์ตามธรรมชาติศิลปะแห่งความรักและการแต่งงานตามกฎหมายฮินดูการหาคู่ครองการรักษาชีวิตรักและแง่มุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความสุขในชีวิตมนุษย์ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ในด้านสุขภาพและการแพทย์ในสมัยนั้นแต่ผู้คนในยุคต่อมากลับให้ความสำคัญและมีการขยายความในส่วนของท่าทางการร่วมรักมากเป็นพิเศษและมีการเขียนตำราในแนวนี้ตามออกมามากมายรวมไปถึงการเป็นแรงบันดาลใจในการแกะสลักประติมากรรมแนวอีโรติก
ในวัดคาจูราโฮในรัฐมัธยประเทศจนได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกเชื่อกันว่าอินเดียในช่วงยุคคุปตะอาจมีระบบการแพทย์ยาและวิธีการรักษาที่ดีที่สุดในโลกมีการพัฒนาและการทดลองทางการแพทย์ใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอในยุคนั้นแพทย์รู้จักการฆ่าเชื้อบาดแผลและการผ่าตัดคลอดตลอดจนการสร้างโรงพยาบาลการผลิตเครื่องมือผ่าตัดการคิดค้นยาและแม้แต่การปลูกฝีเพื่อป้องกันไข้ทรพิษมีการใช้ยาสมุนไพรสำหรับรักษาโรคภัยไข้เจ็บและแม้กระทั่งการผ่าตัดเพื่อการฟื้นฟูซึ่งก็คือต้นแบบของศัลยกรรมพลาสติกในเวลาต่อมามีการอ้างอิงถึงการใช้ตำราทางการแพทย์ของสุสรุตสัมหิตาบิดาแห่งการแพทย์และการศัลยกรรมของอินเดียซึ่งเป็นตำราภาษาสันสกฤตตลอดจนคัมภีร์อายุรเวทที่เขียนขึ้นก่อนหน้ายุคคุปตะหลายร้อยปีแต่ก็นำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาทางการแพทย์เช่นเดียวกับอีกหลายอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองในอดีตจักรวรรดิคุปตะก็ถูกคุกคามจากชนเผ่าจากเอเชียกลางดินแดนต่างๆเริ่มแยกตัวเป็นอิสระและสูญเสียพื้นที่ส่วนใหญ่ไปในช่วงศตวรรษที่6อาณาจักรคุปตะก็ค่อยๆมีขนาดเล็กลงและกลายเป็นหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ว่าเคยมีอาณาจักรที่ปกครองโดยราชวงศ์ที่เรียกว่าเป็นยุคทองของอินเดียโบราณCBD Sleep Capsule เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้เร่งให้หลับในทันทีแต่จะช่วยให้สมองลดการโฟกัสลงครับและเตรียมพร้อมเข้าสู่การพักผ่อนอย่างเป็นธรรมชาติผู้ที่เคยใช้ระบุว่าเมื่อรับประทานก่อนนอนประมาณ 1-2 ชั่วโมงช่วยให้หลับสบายขึ้นและไม่รู้สึกปวดศีรษะหลังตื่นนอนแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับ